ขอบคุณมากนะครับคุณม่อนเป็นไรเนี่ยโอเคปะเนี่ยเรื่องหมูปิ้งเหรอเฮ้ยถ้าเป็นเรื่องนี้ทำไมไม่บอกกูวะเดี๋ยวกูจ่ายให้มึงตอนนี้เลยกูบอกไม่มีอะไรไงไม่เป็นก็เฮี้ยแหละกูเป็นเพื่อนกับมึงมาตั้งกี่ปีแค่มึงเดินขึ้นมานะกูก็มองทะลุไปถึงลิ้นปี่มึงละเอางี้ใครทำอะไรมึงบอกกูมาเลยเดี๋ยวกูไปจัดการมันให้บอกไปดิมันไม่จริงอ่ะ ไม่ เขาไม่ใช่คนแบบนั้น ใช่ไหมเนี่ยมีเต็มทวิตเลย มันมีเต็มทวิตเลยจ้าหนูหลักฐาน เทมที่รักฉันไม่ใช่เป็นคนแบบนั้นฉันก็รู้นิสัยฉันเป็นแฟนคลับเขาทำไมเธอไม่ใส่ร้าย โชว์ อุ๊ยแรง เขามี นะ ข่าวออกมาแล้วจ้ะว่ามีกลิ่นแอลกอฮอล์ในรถจากหนู อันนั้นมันก็แค่สรุปจากโปรเจกต์ตึงหรืออะไรหรือเปล่า กูขอเดานะ เรื่องนี้ใช่ป่าวะ เทมปลอดภัยแล้ว พี่ยุ่งอยู่ เดี๋ยวค่อยคุยกันนะ นั่นแหละ เรื่องนี้แหละ พอดีเทมมันเป็นเด็กของพี่บัว รู้จักกันนิดหน่อย พอเห็นข่าวก็เลยใจหาย นี่ขนาดนิดหน่อยยังทำให้มึงซึมได้ขนาดนี้เลยเหรอวะ กูว่าไม่นานนิดหน่อยแล้วมั้ง กูรู้จักกับเขาแค่3 วันน่ะนิดหน่อยพอไหม นี่ขนาดแค่3 วันนะเนี่ย ที่กูนะโดนผู้หญิงเอาขวดฟาดหัวนะ กูจะตายอยู่แล้ว มึงยังยืนหัวล้อกูอยู่เลย ก็เรื่องนั้นมันก็สมควรแล้ว คนเจ้าชู้อย่างมึงอะมันก็โดนบ้าง โหเชี่ยน้อยใจว่ะ งั้นมึงยืนน้อยใจรอตรงนี้ไปก่อนนะ กูมีประชุมกับลูกค้า เดี๋ยวกูกลับมาง้อ เฮ้ยมึงจะทิ้งกูแบบนี้เลยเหรอวะ ไอ้มอน เฮ้ย